15 seconds 15 วินาทีสุดท้ายครับสำหรับมิสเตอร์ไทจิยามาโมโตะปรบมือกับมิสเตอร์ไทจิสวยเลยครับมิสเตอร์ไทจิครับกระโดดลังกาปล่อยมือปล่อยขาโอ้โหท่านผู้ชมครับ Those are very hard difficulty tricks that he's doing โอ้แล้วเป็นรีโวโวที่สูงเลยครับเขาจัดสูงให้เลยในรอบที่2ครับแอนเทิร์นครับแอนเทิร์นครับโอ้ฟลิปครับแอนเทิร์นแอนเทิร์น 6 แบ็กฟลิปแอนเทิร์น that's 8 แอนเทิร์นแบ็กฟลิปครับโอ้ย down in a row from Taiji come on give us more 15 seconds when he's โอ้เหมือนกับการหมุนลูกโม่ของปืนนั่นเองครับรีโวโว Taiji ถ้ายากในเลเวล10เลยล่ะครับตอนนี้ double turn on the air is crazy โอ้โห double flip wow ทะลุกฎฟิสิกส์เลยครับท่านี้ครับท่านผู้ชมขึ้นเป็นท่ายากเลเวล10เต็มเลยครับในการแข่งขันเจ็ตสกีฟรีสไตล์ของโลกตอนนี้ครับและโอ้โอ้เขาหมุนรีโวโวกลางแสงจากไม้ท่านผู้ชมได้เห็นเงาของเขาใครเตรียมกล้องไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าไทจิตอนนี้ไม่ใช่แค่สร้างคลื่นเขากำลังมองอ่านแสงว่าจังหวะไหนที่เขาจะโดดขึ้นมาอยู่กลางแสงสปอตไลท์ตัวเขาขึ้นมาเป็นเงาให้สวยงามถ่ายรูปครับ he's trying to he watched the glare from the sun off the water once he makes his first takes it look really nice here look at that Double revolver เขาเปิดด้วยท่ารีโวโวครับ 15 seconds 15 วินาทีสุดท้ายครับสำหรับมิสเตอร์ไทจิยามาโมโตะปรบมือกับมิสเตอร์ไทจิสวยเลยครับมิสเตอร์ไทจิครับกระโดดลังกาปล่อยมือปล่อยขาโอ้โหท่านผู้ชมครับ